สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hobby Game Me คลิปนี้จะพามาเจาะลึกทามาเซลแบบละเอียดยิบพร้อมทั้งวิธีการเลี้ยงให้เป็นในแบบที่ต้องการก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Hobby Game Me ด้วยนะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยทามะหรือทามาเซลเป็นระดับที่เล็กที่สุดในทามากอจิพาราไดส์แสดงด้วยแถบสีม่วงทามาเซลนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าทามากอจิที่เราเลี้ยงจะโตไปเป็นตัวละครแบบไหนเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะเลี้ยงทามากอจิให้เป็นตัวไหนก็จะต้องมีความเข้าใจในการดูเซลล์นี้ก่อนเห็นสัญลักษณ์เยอะแยะแบบนี้ไม่ต้องปวดหัวไปนะคะมันไม่ยากอย่างที่คิดเราไปเริ่มกันเลยนะเซลล์จะบอกถึงสถานะของตัวละครได้ค่ะเช่นมีความสุขเซลล์ก็จะยิ้มแบบทางซ้ายและถ้าป่วยเซลล์ก็จะทำหน้าแบบทางขวาโดยมีสัญลักษณ์สีดำเป็นหนามๆขึ้นค่ะประเภทขององค์ประกอบในทามาเซลแบ่งเป็น3ประเภท 1. ฟีล 2. การดูแล 3. อาหารค่ะในคลิปนี้เราจะขอเรียกแต่ละไอคอนว่าอนุภาคนะคะอนุภาคฟีลจะแบ่งเป็น3แบบคือใบไม้แทนฟีลแลนด์ฟองอากาศแทนฟิลวอเตอร์และก้อนเมฆแทนฟิลสกายค่ะอนุภาคฟิลจะปรากฏขึ้นในวัยเบบี้และเมื่อสะสมอนุภาคที่เหมือนกันครบ4อันภายใน4ชั่วโมงหลังจากฟักออกจากไข่ก็จะกลายร่างเป็นแลนด์คิดวอเตอร์คิดหรือสกายคิดค่ะแต่ถ้าภายใน4ชั่วโมงแรกหลังจากฟักออกจากไข่เพื่อนๆไม่ได้ดูแลน้องให้ดีพอหรือย้ายฟิลบ่อยจนไม่สามารถสะสมอนุภาคที่เหมือนกันได้ครบ4อันน้องก็จะกลายร่างเป็นบีบีมารุจิซึ่งไม่สามารถพัฒนาร่างต่อไปได้อีกและไม่สามารถบรีดได้ถ้าจะเลี้ยงตัวใหม่ก็ต้องกดรับไข่ใบใหม่เท่านั้นค่ะอนุภาคที่เกี่ยวกับการดูแลมี3แบบคือพายุหรือแคมิสเทคข้าวปั้นและพระอาทิตย์ค่ะแคมิสเทคคือการดูแลที่ผิดพลาดถ้าน้องร้องเรียกแล้วเราไม่ตอบสนองภายใน15นาทีจะนับเป็น1 care mistake หรือมีพายุขึ้น1อันอนุภาคข้าวปั้นเมื่อเราป้อนน้องจนอิ่มเต็มหลอด1ครั้งจะมีอนุภาคนี้ขึ้น1อันค่ะพระอาทิตย์หมายถึงความสุขถ้าเราทำให้น้องมีความสุขเต็มหลอดจะมีอนุภาคพระอาทิตย์ขึ้น1อันทั้ง3อนุภาคนี้จะมีสูงสุดได้อย่างละ6อันและปรากฏขึ้นในวัยคิดและวัยยังค่ะอนุภาคเกี่ยวกับการดูแลจะมีผลต่อการพัฒนาร่างจากวัยยังไปเป็น adult หรือวัยผู้ใหญ่ค่ะ 3. อนุภาคอาหารมีทั้งหมด9แบบอนุภาคเหล่านี้จะปรากฏขึ้นในวัยคิดและวัยยังและมีผลต่อการพัฒนาร่างจากวัยคิดเป็นวัยยังค่ะตัวอย่างถ้าให้กินเนื้อก้อนใหญ่3อันหรือเนื้อก้อนเล็ก5อันหรือสเต็ก2จานจะมีอนุภาคเนื้อปรากฏขึ้นในเซลล์1อันค่ะถ้าใครอยากดูชาร์ตเต็มๆก็เข้าไปดูได้ที่ Instagram ของคุณวาจิพัสคัวได้เลยค่ะขอบคุณสำหรับชาร์ตสวยๆด้วยนะคะหลังจากที่เพื่อนๆได้รู้จักองค์ประกอบต่างๆและอนุภาคต่างๆภายในเซลล์กันแล้วตอนนี้เราจะมาพูดถึงการเลี้ยงทามากอจิให้โตไปเป็นในแบบที่เราต้องการค่ะช่วงวัยของทามากอจิพาราไดส์จะแบ่งเป็นสเตจต่างๆดังนี้ค่ะ A Baby Kid Young และ Adult หลังจากฟักออกจากไข่ก็จะอยู่ในช่วงวัย Baby ทันทีค่ะโดยวัยนี้จะมีระยะเวลาประมาณ 1-4 ชั่วโมงถ้าปล่อยน้องไว้ในฟิลใดฟิลหนึ่งนานเกิน15นาทีก็จะได้รับอนุภาคฟิลนั้น1อันเมื่อครบ4อันก็จะกลายร่างไปเป็นคิดของฟิลนั้นๆค่ะวิธีง่ายที่สุดที่ทำให้เบบี้กลายร่างเป็นคิดภายใน1ชั่วโมงก็คือไม่ย้ายฟิลไปไหนคอยเล่นคอยป้อนอาหารให้อิ่มและคอยเก็บอุนจิน้องก็จะโตไปเป็นคิดในแบบที่เราต้องการค่ะสรุปง่ายๆก็คือฟิลมีผลต่อการพัฒนาร่างจากวัยเบบี้ไปเป็นคิดค่ะวัยคิดหรือวัยเด็กมีระยะเวลา 24-28 ชั่วโมงในวัยนี้
อาหารจะมีผลต่อการพัฒนาร่างของน้องไปเป็นวัยยัง ถ้าเราอยากให้น้องกลายเป็นวัยยังแบบไหน ก็ให้กินอาหารในกลุ่มนั้นๆให้มากที่สุด วัยยังหรือวัยรุ่น วัยนี้มีระยะเวลา 24 ชั่วโมง และอานุภาคที่เกี่ยวกับการดูแลจะมีผลต่อการพัฒนาร่างจากวัยยังไปเป็น adult หรือวัยผู้ใหญ่ค่ะ อายุหรือ care mistake จะมีอิทธิพลต่อการพัฒนาร่างมากที่สุดค่ะ มาดูตัวอย่างการเลี้ยงให้เป็นตัวที่ต้องการกันค่ะ ขอบคุณชาร์ตสวยๆที่เข้าใจง่ายจากคุณวาจิพัสคัวอีกครั้งนะคะ สมมุติว่าเราอยากเลี้ยงน้องอัสโซโลพัจิเราก็ต้องมาดูก่อนค่ะว่าน้องเป็นสายพันธุ์ไหนอัสโซโลพัจิเป็นสายพันธุ์วอเตอร์เพราะฉะนั้นพอหลังจากฟักออกจากไข่เราก็ต้องพาน้องไปอยู่ในฟิลวอเตอร์แล้วเลี้ยงดูน้องให้ดีในฟิลนั้นเพื่อเก็บอนุภาคฟองอากาศให้ครบ 4 อันประมาณ 1 ชั่วโมงก็จะพัฒนาร่างไปเป็น Water Kid และในสเตจนี้อาหารจะมีอิทธิพลต่อการพัฒนาไปเป็นร่างยังในสายพันธุ์ต่างๆค่ะซึ่งในที่นี้น้องจะต้องเป็นลีฟยังค่ะการทำให้เป็นลีฟยังน้องจะต้องกิน Green Seaweed 3 ชิ้นหรือกิน Red Seaweed 5 ชิ้นหรือกิน Seaweed สลัด 2 จานอนุภาคอาหารของกลุ่มนี้ที่แทนด้วยสัญลักษณ์สาหร่ายสีเขียวก็จะขึ้นในเซลล์ 1 อันค่ะเราจะต้องพยายามให้น้องกินอาหารภายในกลุ่มนี้เท่านั้นเพื่อให้อาหารไม่ปนกันหลังจากที่เป็นลีฟยังแล้วจะมีเวลา 24 ชั่วโมงในการพัฒนาร่างไปเป็น adult หรือตัวเต็มวัยค่ะและขั้นตอนนี้อนุภาคที่เกี่ยวกับการดูแลก็คือพายุข้าวปั้นและพระอาทิตย์จะมีอิทธิพลต่อการพัฒนาร่างของน้องค่ะตัวที่เราอยากได้ก็คืออัสโซโลพัจิซึ่งจะต้องมีพระอาทิตย์ 5 อันข้าวปั้น 5 อันและไม่มีพายุหรือ care mistake เลยวิธีทำให้มีพระอาทิตย์ 5 อันก็คือต้องทำให้น้องมีความสุขเต็มหลอด 5 ครั้งค่ะอย่างเช่นเมื่อมิเตอร์ความสุขของน้องลดลงแล้วเราเล่นให้มิเตอร์ความสุขของน้องเต็มก็จะมีพระอาทิตย์ขึ้นมา 1 อันค่ะส่วนข้าวปั้นถ้าความหิวของน้องลดลงแล้วเราเติมให้เต็มเราก็จะได้ข้าวปั้นมา 1 อันค่ะสะสมให้ครบ 5 อันป้องกันการเกิดพายุหรือ care mistake โดยการที่เอาใจใส่น้องคอยมาดูมิเตอร์ความสุขกับความอิ่มของน้องบ่อยๆค่ะจากนั้นพอผ่านไป 24 ชั่วโมงถ้าเราได้พระอาทิตย์ 5 อันข้าวปั้น 5 อันและไม่มีพายุหรือ care mistake เลยน้องก็จะโตไปเป็นอัสโซโลพัจิอย่างที่เราต้องการค่ะช่วงคำถามจากคุณผู้ชม Undetermined Diet คืออะไรไปดูคำตอบกันค่ะถ้าให้กินอาหารหลายชนิดปนกันจนระบบไม่สามารถคำนวณได้ว่าอาหารชนิดใดมากที่สุดก็จะกลายเป็น Undetermined Diet หมายความว่าไม่สามารถระบุประเภทของอาหารได้แบ่งเป็น 2 กรณีใหญ่ๆคือไม่มีอนุภาคอาหารเลยหรือมีอนุภาคอาหารเกิน 1 อย่างไม่มีอนุภาคอาหารเกิดจากการให้กินอาหารฟรีอาหารเม็ดหรือ pellets หรือให้กินอาหารที่ได้จากโค้ดซึ่งเป็นนิวทรัลจะไม่มีผลต่อการพัฒนาร่างไปเป็นสายพันธุ์ใดๆเลยอนุภาคอาหารเกิน 1 อย่างหมายถึงการที่มีอนุภาคอาหาร 2 ชนิดขึ้นไปอย่างในรูปทางขวาก็คือมี Chicken กับมี Honey Syrup ค่ะ Undetermined Diet จะทำให้เป็นยังตัวท้ายตารางได้แก่ Sprout ยัง Float ยังและ Rocky ยังค่ะ 3 สายพันธุ์นี้ไม่สามารถพัฒนาไปเป็นตัว Secret ได้ค่ะคำถามที่ 2 ถ้าอาหารที่ต้องการหมดจะทำยังไงมีหลายวิธีดังนี้ค่ะวิธีที่ 1ถ้าวันนั้นยังเหลือโควต้า Egg Hunt อยู่ก็ให้พาไป Egg Hunt ในแมปที่มีอาหารที่เราต้องการค่ะรายละเอียด Egg Hunt ดูได้ที่ EP 5 นะคะวิธีที่ 2 ก็คือไปซื้ออาหารในกลุ่มนั้นๆให้น้องกินจากช็อปค่ะและวิธีสุดท้ายก็คือให้น้องกินอาหารฟรีหรืออาหารที่ดาวน์โหลดจากโค้ดให้กินพอให้อิ่มนะคะไม่ต้องให้กินเยอะเกินไปเพ
เพราะถ้าให้กินเกินอนุภาคอาหารที่เราต้องการก็จะกลายเป็น undetermined diet แล้วกลายเป็นตัวท้ายตารางได้ค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้น้องเป็นตัวท้ายตารางอยู่แล้วก็ให้กินแต่อาหารฟรีหรือ pellets ได้เลยค่ะมีโค้ดอาหารมาแนะนำให้ค่ะโค้ดนี้ก็คือขนมปังสีขาวดำอันนี้ราคาแค่5 Goji Point เท่านั้นแต่สามารถเพิ่มระดับความอิ่มให้ได้ถึง2เลยค่ะวิธีการดาวน์โหลดโค้ดดูได้ที่ EP 10นะคะคำถามต่อไปทำให้เกิดพายุหรือ Care Mistake ได้ยังไงคำตอบก็คือปล่อยให้น้องความสุขลดลงจนหมดหลอดหรือปล่อยให้ความอิ่มลดลงจนหมดหลอดก็คือให้หิวจัดนั่นเองพอน้องร้องเรียก1ครั้งก็ให้นับไปอีก15นาทีถ้าเราไม่ตอบสนองภายในช่วงเวลานี้ก็จะนับเป็น1 Care Mistake ค่ะอย่างเช่นถ้าเราต้องการจะให้ได้2พายุก็คือต้องปล่อยน้องทิ้งไว้30นาทีโดยที่ไม่ตอบสนองอะไรเลยไม่เล่นไม่เก็บอุนจิและไม่ให้อาหารค่ะคำถามต่อไปทำให้อนุภาคพายุหรือ Care Mistake ลดลงหรือหายไปได้หรือไม่คำตอบก็คือไม่ได้ค่ะเกิดแล้วเกิดเลยนะมีเพื่อนๆถามมาว่าถ้าโตเต็มวัยแล้วจะมีอนุภาคเหล่านี้เพิ่มขึ้นได้อีกหรือเปล่าจากเท่าที่เราสังเกตถ้าโตเต็มวัยแล้วเลี้ยงต่อไปอีก 2-3 วันให้อาหารเต็มหลอดกับความสุขเต็มหลอดอนุภาคพวกนี้ก็ไม่เพิ่มขึ้นค่ะแต่ในโปรเจกต์ Peaceful Star ของเราที่เลี้ยงน้องโจดาโคจิตัวนี้ยาวนานถึง33วันปรากฏว่าน้องสามารถมีอนุภาคเกี่ยวกับการดูแลคือพายุพระอาทิตย์ข้าวปั้นเพิ่มขึ้นได้ค่ะและนอกจากนี้อนุภาคอาหารที่เป็นรูปเนื้อก็เพิ่มขึ้นได้เช่นกันค่ะแต่เราไม่ได้สังเกตว่าที่มันเพิ่มขึ้นนี้เป็นเพราะว่าน้องเป็นตัว Secret หรือเปล่าหรือว่าเพราะว่าเลี้ยงยาวนานพออันนี้จะต้องขอไปทดลองก่อนนะคะแล้วจะมาสรุปผลให้อีกทีค่ะคำถามข้อสุดท้ายทำไมเปลี่ยนร่างจากเบบี้แล้วไม่มีอนุภาคอะไรในเซลล์เลยคำตอบก็คือน้องกลายเป็นบีบีมารุจิค่ะบีบีมารุจิหรือที่เรารู้จักกันว่าเด็กโข่งเกิดจากการไม่ได้เลี้ยงดูให้ดีภายใน4 ชั่วโมงแรกหรือย้ายฟิลบ่อยเกินไปจนไม่สามารถสะสมอนุภาคฟิลที่เหมือนกันได้ครบ4อันบีบีมารุจิจะไม่สามารถโตไปกว่านี้ได้แล้วค่ะถ้าอยากเลี้ยงตัวใหม่ก็ต้องกดรับไข่ใบใหม่ค่ะดูมาถึงตรงนี้แล้วมาทำแบบทดสอบความเข้าใจกันหน่อยดีกว่าค่ะจากเซลล์ทางด้านขวามือซึ่งเป็นเซลล์ของวัยคิดถามว่าน้องอยู่ในวัยคิดที่เป็นฟิลไหนและจะโตไปเป็นร่างยังแบบไหนและถ้าเปลี่ยนร่างเป็น adult หรือตัวโตเต็มวัยในขณะที่เซลล์ยังเป็นแบบนี้จะเป็นตัวไหนกดหยุดเพื่อหาคำตอบได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันใช้เวลากันไปเท่าไหร่คะมาดูเฉลยกันเลยนะจากเซลล์ที่เห็นนี้น้องอยู่ในวัยสกายคิดค่ะซึ่งจะเปลี่ยนร่างไปเป็นร็อกกี้ยังและเปลี่ยนไปเป็นตัวโตเต็มวัยก็คือน้องแม็กมัจจิตัวนี้ค่ะใครตอบถูกบ้างคะตบมือให้ตัวเองหน่อยขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะคลิปนี้ใช้เวลารวบรวมข้อมูลและตัดต่อนานมากจริงๆเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนช่อง Hobby Gaming ตอนนี้สามารถกดปุ่ม Thanks ใต้คลิปเพื่อเป็นทุนในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆในการทำคลิปดีๆต่อไปให้เราได้แล้วนะคะขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างนะคะแล้วพบกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีค่ะ